ใน EP ที่แล้วนะคะพูดถึง OpenAI ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวมาฟังกันต่อค่ะว่าทักษะจำเป็นแห่งอนาคตทักษะแรกคืออะไรกับทักษะจำเป็นแห่งอนาคตเขียนโดยรวิทย์ หานอุตสาหะบทตัวอย่างโดยพิจิตร EP ที่2ทักษะการเล่าเรื่องเดวิด J.P. ฟิลิปใช้เวลาหลายปีศึกษาบรรดานักพูดและวิทยากรเพื่อดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้นักพูดเหล่านั้นสามารถพูดได้น่าจดจำและตราตรึงใจเขาพูดบนเวที TED Talk ที่สวีเดนว่าเมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วผมได้รับโทรศัพท์จากผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นตัวแทนจากบริษัทด้านการฝึกอบรมขนาดใหญ่ในประเทศแถบสแกนดิเนเวียผู้หญิงคนนั้นบอกว่าที่บริษัทของเธอมีโค้ชด้านทักษะการพรีเซนต์และทักษะการพูดหลายคนแต่ทางบริษัทกำลังหาทางพัฒนาคอร์สให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและผมดูเป็นผู้สอนที่ตอบโจทย์มากเธอถามผมว่าอยากลองเข้ามาคุยกันก่อนไหมผมรู้สึกอึ้งและเป็นเกียรติมากจึงตอบตกลงฟังดูเป็นโอกาสดีทีเดียวหลังจากนัดหมายผมก็ได้รับรายละเอียดมาเพื่อเตรียมตัวในที่สุดวันนั้นก็มาถึงผมเดินทางไปออฟฟิศของบริษัทนั้นที่สต็อกโฮล์มสูดหายใจเข้าลึกๆขณะเอื้อมมือไปดึงประตูเพื่อเปิดเข้าไปในตัวตึกโดยไม่รู้เลยว่าการพูดคุยในครั้งนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ที่ยากที่สุดในชีวิตเมื่อเข้าไปด้านในผมพบลีอาน่าผู้หญิงที่พูดคุยกันทางโทรศัพท์พอเห็นหน้าผมก็รีบบอกว่าเธอไม่ได้จะเป็นคนสัมภาษณ์ผมนะคนสัมภาษณ์คือผู้ชาย3 คนที่กำลังรออยู่ในห้องถัดไปผมรู้สึกแปลกๆอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเธอชวนคุยต่อนิดหน่อยก่อนถามผมว่าพร้อมหรือยังคะพร้อมสำหรับอะไรเหรอครับผมถามเผื่อคุณไม่รู้นะคะชาย3 คนที่นั่งอยู่ในห้องคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทเราทั้งหมดเคยเป็นทหารมาก่อนและทั้ง3 คนไม่สนับสนุนคอร์สฝึกอบรมที่คุณสอนคอร์สที่คุณกำลังจะเข้าไปนำเสนอนะคะไม่เอานะถ้าพวกเขาไม่อยากได้ผมจะมาถึงที่นี่ทำไมคือทีมงานของเราหลายๆคนอยากให้คอร์สนี้เกิดขึ้นแต่ฝ่ายบริหารไม่เห็นด้วยพวกเขาคิดว่ามันไม่จำเป็นแต่ทั้งที่จริงแล้วมันจำเป็นเธอตอบง่ายๆเลยคุณแค่เข้าไปในห้องนั้นแล้วโน้มน้าวให้พวกเขาเปลี่ยนใจตอนพูดก็ง่ายอยู่หรอกใช่ไหมผมตอบพูดนะพูดง่ายแต่จะให้ทำจริงมันยากผมยังจำความรู้สึกตอนกำลังเดินเข้าไปในห้องนั้นได้ดีมือ2 ข้างชื้นไปด้วยเหงื่อหัวใจเต้นรัวเมื่อเดินไปได้ครึ่งทางเธอก็เรียกผมอีกครั้งเดวิดท่าทางของเธอราวกับจะเอ่ยคำแนะนำเธอลังเลก่อนเปิดปากพูดผมยังจำประโยคนั้นได้จนถึงทุกวันนี้และยังแยกไม่ออกเลยว่าเธอเป็นพวกมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นหรือเธอไม่ค่อยฉลาดกันแน่ผมบอกเธอว่ามาถึงตรงนี้ถ้าผมไม่บอกว่าเธอพูดว่าอะไรคุณคงรู้สึกค้างคาใจมากเลยใช่ไหมครับนี่คืออารมณ์เดียวกับที่ผู้ชมของคุณเดวิดรู้สึกไม่ว่าผู้ชมของคุณเดวิดผมและคุณผู้อ่านจะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปเป็นอย่างไรในวงเล็บหรือแม้แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่สิ่งที่เรารู้สึกก็คือขณะเรื่องราวค่อยๆถูกเล่าเรารู้สึกจดจ่อและมีส่วนร่วมกับเรื่องราวนั้นจนถึงขนาดหงุดหงิดเมื่อถูกปล่อยให้ค้างคาในตอนแรกจะไม่ทันสังเกตแต่เมื่อย้อนกลับไปมองเราจะเห็นว่าสมาธิและความสามารถในการจดจ่อของเราเพิ่มขึ้นเท่านั้นยังไม่พอความคิดสร้างสรรค์ก็เพิ่มขึ้นด้วยหลายคนคงจินตนาการต่อไปแล้วว่าเธอคนนั้นจะบอกเดวิดว่าอะไรความรู้สึกนี้แหละครับคือความรู้สึกเมื่อโดพามีนเพิ่มขึ้นแล้วคุณเดวิดทำให้เพิ่มขึ้นได้อย่างไรคำตอบคือทักษะการเล่าเรื่องนั่นเองทักษะการเล่าเรื่องจำเป็นอย่างไรในโลกธุรกิจและชีวิตการทำงานของเรานั้นการโน้มน้าวใจเป็นเรื่องสำคัญและเกิดขึ้นแทบตลอดเวลา
ตั้งแต่การชักชวนเพื่อนในทีมให้เห็นด้วยกับความเห็นของเราการโน้มน้าวทีมบริหารในห้องประชุมการตกลงเซ็นสัญญากับคู่ค้าไปจนถึงการโน้มน้าวให้ลูกค้าซื้อสินค้าของเราอย่างไรก็ตามปัญหาที่องค์กรพบเจอบ่อยๆคือการสื่อสารที่ไม่ประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวใจผู้อื่นหลังย้อนคิดถึงประสบการณ์ของตัวเองดูครับแทบทุกคนคงเคยผ่านการนั่งในห้องประชุมมองดูสไลด์ PowerPoint ที่อัดแน่นไปด้วยตัวหนังสือส่วนคนพูดก็นำเสนอตัวเลขสถิติและข้อมูลไปเรื่อยๆจนคนอื่นในห้องประชุมนั่งหาวคอพับคออ่อนหรือไม่ก็แอบเล่นมือถือใจลอยไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้หรือจะเป็นตอนหัวหน้าอธิบายเป้าหมายของเราในแต่ละไตรมาสร่ายให้ฟังว่าบริษัทมีเป้าหมายอย่างไรและพนักงานจะช่วยเติมเต็ม OKR หรือ KPI นี้ได้อย่างไรพร้อมยกตัวอย่าง1 2 3 4เมื่อฟังจบแล้วพนักงานก็คงไม่ได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานให้เต็มที่สักเท่าไหร่พอออกจากห้องประชุมก็ลืมไปแล้วว่าในไตรมาสนี้บริษัทอยากได้อะไรกันแน่ซ้ำร้ายหากเราพิจงานลูกค้าด้วยวิธีการนำเสนอเช่นนี้โอกาสประสบความสำเร็จก็จะยากเพราะทั้งน่าเบื่อและดึงความสนใจแทบไม่ได้เลยการประชุมที่เต็มไปด้วยข้อมูลและตัวเลขเหล่านี้ให้ความรู้สึกแตกต่างกับตอนที่ผมเล่าเรื่องของคุณเดวิดข้างต้นเลยใช่ไหมครับจะดีกว่าไหมถ้าเราดึงความสนใจของคนได้เช่นนั้นในการประชุมหรือการพิจงานของเราแต่หลายคนอาจสงสัยว่าการนำเสนอด้วยข้อมูลและตัวเลขก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอเพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผลและต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจเรื่องสำคัญประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เพราะจริงๆแล้วมนุษย์อย่างเราใช้อารมณ์และความรู้สึกในการตัดสินใจมากกว่าเหตุผลซะอีกในหนังสือชื่อดังอย่าง Thinking Fast and Slow ของ Daniel Kahneman อธิบายว่าระบบความคิดที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของมนุษย์มีอยู่2ระบบได้แก่ระบบที่1คิดแบบเร็วและระบบที่2คิดแบบช้าการคิดแบบเร็วหรือระบบที่1คือการคิดอย่างไม่ตั้งใจและเป็นไปตามสัญชาตญาณเป็นการประมวลข้อมูลจำนวนมากในเวลาอันสั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นอัตโนมัติราวกับเรากำลังเปิดโหมดออโต้ไพลอตเช่นการขับรถหรือการกินข้าวรวมไปถึงเรื่องอื่นๆเช่นการตอบสนองต่อลักษณะการนำเสนองานในห้องประชุมหรือการตอบสนองแบบอัตโนมัติต่อข้อเสนอที่ไม่เป็นธรรมสมองระบบที่1ทำงานเร็วประมวลผลข้อมูลได้จำนวนมากแต่ไม่ละเอียดและมีความลำเอียงสูงเรียกว่าเป็นสมองส่วนที่ใช้ความรู้สึกหรือ gut feeling นำล้วนๆจริงๆแล้วสิ่งที่เราเรียกว่าความประทับใจแรกก็มาจากการทำงานของระบบที่1นี้แหละครับส่วนการคิดแบบช้าหรือระบบที่2หรือสมองส่วนหน้าสมองส่วนนี้ทำให้เราฉลาดเหนือสัตว์อื่นๆหน้าที่อย่างหนึ่งของมันก็คือการคิดแบบตั้งใจใช้สติและความพยายามซึ่งการคิดแบบนี้จะใช้สมาธิและพลังงานสมองมากทำให้เรามักทำได้ไม่นานและมักใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือเรื่องยากๆเช่นการมองหาเพื่อนท่ามกลางผู้คนหรือการจอดรถในพื้นที่ที่แคบกว่าปกติอย่างไรก็ตามการคิดในระบบที่1หรือการคิดแบบเร็วมีผลกับการตัดสินใจมากกว่าเพราะวิธีคิดในรูปแบบนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วและอัตโนมัติโดยอาศัยจิตใต้สำนึกและการสะสมความประสบการณ์ส่วนตัวการวิเคราะห์พฤติกรรมแบบอัตโนมัติรวมไปถึงอิทธิพลของอารมณ์และความลำเอียงซึ่งที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะเป็นการตัดสินใจที่ใช้พลังสมองน้อยกว่าสอดคล้องกับระบบของร่างกายเราที่ต้องการประหยัดพลังงานให้ได้มากที่สุดดังนั้นการใช้ระบบที่1ในการคิดนั้นเรียกว่าเป็น default mode คือถ้าไม่ตั้งใจจริงๆเราจะใช้สมองส่วนนี้โดยอัตโนมัติถ้าให้เปรียบเทียบการคิดระบบที่1คงเหมือนช้างส่วนระบบที่2เหมือนควานช้างแน่นอนว่าช้างไม่ได้เดินไปในทางที่ควานช้างอยากให้เดินเสมอไปเหมือนในชีวิตจริงที่บางครั้งเราทำสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าไม่ดีต่อชีวิตนั่นก็เพราะช้างมีแรงเยอะกว่าควานช้างมหาศาลเลยครับถ้าถามคนสูบบุหรี่ว่ารู้ไหมว่าบุหรี่ไม่ดีพวกเขารู้แหละครับแต่ก็ยังสูบเพราะต้านพลังความรู้สึกอยากสูบไม่ไหว
นี่ก็น่าจะเป็นตัวอย่างของควานช้างกับช้างที่เห็นกันอยู่บ่อยๆถ้าเรามาคิดดูดีๆบางเรื่องที่เราควรต้องใช้เหตุผลมากๆอย่างเช่นการลงทุนซึ่งมีข้อมูลให้ศึกษามากมายแต่คนจำนวนมากก็ยังเลือกลงทุนโดยใช้ความรู้สึกคือความโลภและความกลัวเป็นตัวนำไม่งั้นพวกข่าววงในหรือบรรดาแชร์ลูกโซ่ทั้งหลายจะมาหลอกเราไม่ได้หรอกครับที่ผ่านมามนุษย์ใช้อารมณ์ในการลงทุนมากกว่าเหตุผลเยอะหรืออย่างเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตมากที่สุดอย่างการเลือกคู่ชีวิตเราก็ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลบางทีหลายคนทัดทานด้วยเหตุผลเราก็ไม่ค่อยฟังหรอกแหมก็ใจมันเรียกร้องซึ่งคำว่าใจเรียกร้องนี้คืออารมณ์และความรู้สึกล้วนๆไม่ว่าอย่างไรมนุษย์ก็คล้อยตามอารมณ์ได้ง่ายกว่าเหตุผลนี่จะเป็นสาเหตุว่าทำไมทักษะการเล่าเรื่องจึงเป็นประโยชน์ต่อเราในโลกธุรกิจและการทำงานเพราะถ้าอีกฝ่ายที่เราต้องการโน้มน้าวนั้นรู้สึกว่าเขาชอบหรือไว้ใจเราแล้วก็เรื่องอื่นจะง่ายขึ้นมาใครฟังบทตัวอย่างนี้จบแล้วอยากรู้ลึกรู้เร็วก่อนใครเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างใต้นะคะแล้วพบกันในบทตัวอย่างต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ